7สัญญาณจะได้ลูกสาวแม่นมากๆเรื่องนี้แชร์จากประสบการณ์ตรงที่ได้ลูกสาวครับ Family Man คุณพ่อมือใหม่ หลังจากที่รู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์ก็คงอยากทราบต่อไปว่าจะได้ลูกสาวหรือลูกชาย โดยเฉพาะคุณแม่ที่อยากได้ลูกสาว อยากรู้ว่าตัวเองจะได้ลูกสาวหรือเปล่าหากยังไม่ได้อัลตราซาวด์เรามาทำนายกันเล่นๆจากอาการของคุณแม่ครับ 1. แพ้ท้องหนักมาก การแพ้ท้องอย่างรุนแรงเป็นสัญญาณสำคัญของการตั้งครรภ์ลูกสาว โดยมีงานวิจัยของประเทศอังกฤษพบว่าแม่ท้องที่มีอาการแพ้ท้องอย่างหนักจะได้ลูกสาวเนื่องจากร่างกายคุณแม่จะสร้างฮอร์โมนที่ต่างชนิดกันทำให้เกิดอาการแพ้ท้องอย่างรุนแรงครับ 2. ลูกดิ้นรุนแรงหากลูกในท้องดิ้นบ่อยและดิ้นแรงก็อาจเป็นสัญญาณบอกว่าจะได้ลูกสาวเพราะโดยทั่วไปแล้วทารกเพศหญิงจะมีความแข็งแรงมากกว่าเพศชายทำให้ดิ้นบ่อยกว่าเพศชายแต่ความรุนแรงของเพศชายจะมากกว่าหากคุณแม่รู้สึกว่าลูกดิ้นมากกว่า3ครั้งในครึ่งชั่วโมงก็อาจบ่งบอกได้ว่าคุณจะได้ลูกสาวครับ 3. สะดือคว่ำมีการสังเกตว่าหากคนท้องมีสะดือคว่ำสะดือด้านบนยืดออกมาส่วนหน้าท้องมีลักษณะกลมแสดงว่าจะได้ลูกสาวแต่บางตำราก็บอกว่าถ้าแม่ผิวขาวสะดือไม่ปูดออกมาก็จะได้ลูกสาวเช่นกันครับ โหยหาของหวานของหวานนั้นมักจะคู่กันกับผู้หญิงแม้แต่ทารกน้อยในครรภ์มีความเชื่อกันว่าถ้าคุณแม่ตั้งท้องลูกสาวคุณแม่จะอยากกินของหวานมากขึ้นขณะที่คุณแม่ตั้งท้องลูกชายจะอยากกินอาหารที่มีรสชาติเค็มมากกว่าอะไรก็ตามแนวคิดนี้ยังไม่มีงานวิจัยมาสนับสนุนครับ อารมณ์แปรปรวนเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนระหว่างการตั้งครรภ์มักจะทำให้คนท้องเกิดอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายบางคนเชื่อว่าคุณแม่ที่ตั้งท้องลูกสาวจะมีอารมณ์ขี้เหวี่ยงขี้วีนขึ้นลงมากกว่าลูกชายเนื่องจากระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่สูงกว่าอย่างไรก็ตามทฤษฎีนี้ยังไม่มีงานวิจัยสนับสนุนเป็นแค่เพียงความเชื่ออันนี้ต้องลองสังเกตดูครับผิวหน้ามันมีความเชื่อว่าคนท้องที่มีผิวหน้ามันรวมถึงผมมันด้วยแสดงว่าคุณแม่กำลังตั้งท้องลูกสาวอยู่โดยนี้เป็นเพียงความเชื่อยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์แต่อย่างใดซึ่งการที่คุณแม่มีผมมันเกิดจากระดับฮอร์โมนที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับ 7. มีความเครียดระดับความเครียดของผู้หญิงก่อนตั้งครรภ์มีผลต่อเพศของทารกในครรภ์ได้มีการศึกษาเมื่อปี 2012 พบว่ากับฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลอัตราการเกิดเพศชายและเพศหญิงโดยการศึกษาพบว่าผู้หญิงจะมีระดับคอร์ติซอลที่สูงกว่าแปลว่าจะได้ลูกสาวครับอะไรก็ตามนี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานนะครับต้องมีการอัลตราซาวด์จากคุณหมอดูแล้วชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ Family Man คุณพ่อมือใหม่ครับ